สวัสดีครับวันนี้ก็มาทดลองกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางบ้านถามเข้ามาครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวSpeed Control ของ Panasonic นะครับซึ่งปัญหาที่ส่วนใหญ่พบกันก็คือเรื่องของ Analog ครับ Analog Voltage หรือว่าการจ่ายVoltage เข้าไปนะครับที่ตัวเทอร์โบนะครับปัญหาแรกที่เจอกันก็คือผมทดลองให้นะครับวันนี้ผมซื้อฐาน9โวลต์มาแล้วก็มาต่อวงจรจ่ายไฟนะครับซึ่งก็จะจ่ายไฟเข้าไปที่ตัวเทอร์โบด้วยโวลต์ที่ประมาณ5โวลต์นะครับ ทีนี้วิธีการดูนะครับก็สามารถดูที่ตัวหน้าจอหรือว่าโปรแกรมมอนิเตอร์ของพานาได้เลยนะครับว่าโวลต์เตจที่จ่ายไปเท่าไหร่นะครับผมจะลองปรับวอลลุ่มให้ดูนะครับว่ามันเปลี่ยนไปนะครับเห็นไหมตรงช่องนี้นะครับช่องตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนครับตามโวลต์เตจตามที่ผมหมุนนะครับก็แม็กซิมัมไม่เกิน5โวลต์นะครับที่ผมทำไว้นะครับอ่ะ อันนี้คือวิธีเช็คนะว่าท่านจ่ายถูกต้องถูกขาจ่ายไวริ่งอะไรถูกต้องแล้วเปล่านะครับทีนี้คำถามที่ลูกค้าสนใจนะครับก็คือลูกค้าคอนโทรลแบบว่า internal speed internal speed หมายความว่าพอหลังจากที่เราเทอร์โบออนแล้วนะครับเราสามารถที่จะปรับตัวนี้ได้นะครับ internal speed มันก็จะหมุนเองนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายโวลต์เตจนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับโวลต์เตจนะครับครับก็ได้2สปีดนะครับจริงๆก็คือ3สปีดเพราะว่าตอน00เนี่ยผมเซตให้เป็น0นะครับไอ้สวิตช์เบอร์1กับเบอร์2เนี่ยให้เป็น0ขา1กับขา2เป็น00ใช่ไหมครับเป็นบิต00ปุ๊บสปีดผมเซตให้เป็น0นะครับพอขาที่1บิตให้เป็น1นะครับเซตให้เป็น 1,000 นะครับ 1,000 นะครับแล้วก็พอสปีดที่2นะครับเซตให้เป็น 2,000 นะครับทีนี้ลูกค้าบอกว่าเอ้ยผมมีสปีดอินเทอร์นอลอยู่แล้วเป็นสวิตช์แบบนี้อยู่แล้วอยากแค่ล็อกด้วยนะครับซึ่งพานาเองมีรองรับอยู่แล้วนะครับในพารามิเตอร์ที่ 3.02 นะครับเซตให้เป็น3สปีด1อนาล็อกนะครับตัวอนาล็อกก็คือเซตตัวนี้ให้เป็น11นะครับเซตให้เป็น11นะครับปัญหาเรื่องแรกนะครับที่ลูกค้าทุกคนเจอเหมือนกันนะครับก็คือหลังจากที่เปิดอนาล็อกเปิดรับสัญญาณอนาล็อกปุ๊บมันหมุนนะครับมันหมุนเลยนะครับโดยที่ตอนนี้เราพยายามจะปรับโวลต์ให้มันใกล้เคียงศูนย์มากที่สุดแต่มันก็หมุนนะครับวิธีการแก้นะครับก็คือเราเซตสปีดศูนย์หรือว่าซีโร่สปีดแคลมนะครับตอนนี้ผมไวริ่งมาให้ที่เป็นปุ่มนี้นะครับถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บมันจะหยุดนะครับไม่ว่าโวลต์เตจจะเป็นเท่าไหร่อยู่ปุ่มเนี้ยจะสั่งให้มอเตอร์หยุดหมุนทันทีนะครับถ้าดูที่หน้าจอของพานาเองก็จะเห็นได้ว่าจะมีสัญญาณซีโร่สปีดแคมออกมานะครับตัวนี้นะครับพอผมกดหยุดปล่อยวิ่งครับกดหยุดปล่อยวิ่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะเจอกันบ่อยๆก็คือตัวสปีดตัวนี้นะครับลูกค้ามักจะถามว่าเอ้า5โวลต์ปรับยังไงให้ได้ 3,000 เพราะว่าถ้าเดิมมานะครับเดิมมากับจากโรงงานเลยนะครับจะปรับได้ประมาณเนี่ย2,500 2,600นะครับ5โวลต์นะครับครับก็เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับเราไปแก้พารามิเตอร์นะครับแก้พารามิเตอร์ที่พารามิเตอร์เกี่ยวกับสปีดคอนโทรลอยู่ในพารามิเตอร์โหมดที่3หมดเลยนะครับคลาส3ก็จะเป็นตัวนี้นะครับสปีดเกจนะครับตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันเป็น500ขยายดูหน่อยเต็มๆตรงนี้นะครับค่ามันจะบอกว่า500รอบต่อนาทีเปอร์โวลต์นะครับแปลว่าอะไรก็ท่านสามารถที่จะใช้การคูณได้เลยนะครับสมมุติว่าท่านมี5โวลต์ใช่ไหมท่านอยากจะหมุน 3,000 นะครับท่านก็ต้องปรับเป็น600รอบต่อนาทีต่อโวลต์นะครับเนี่ยผมลองปรับให้ดูนะอันนี้เป็น500อยู่นะผมจะปรับเป็น600นะครับปรับเป็น600โอเคพารามิเตอร์นี้ไม่ต้องรีเซ็ตไฟนะครับสามารถปรับแล้วใช้งานได้เลยนะครับเพื่อความชัวร์เราเซฟลงไปหน่อยก็ได้นะครับเซฟลงไปหน่อยได้ไม่พลาดนะครับปรับตัวนี้เข้าไปเสร็จแล้วนะครับนี่เราจะลองปรับ5โวลต์เหมือนเดิมนะครับอืม นี่นะครับก็จะได้สิ่งที่ลูกค้าต้องการแล้วนะครับว่าอ๋อ5โวลต์ปรับให้เป็น3,000รอบทำได้ไงครับทำได้นะครับปรับได้นะครับหรือว่าแม็กซ์สปีดท่านอาจจะแบบว่าไม่ถึงอ่ะอยากจะให้แค่2,000นะครับก็เอา2,000หาร5ก่อนหาร5ก็เหลือ400นะครับท่านก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เป็น400นะครับครับสปีดตกมาเหลือ2,000เลยนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆในการนำไปใช้นะครับในการเอาไปออกแบบตัวแอปพลิเคชันของท่านนะครับที่เหมาะกับงานของท่านนะครับจะได้ใช้ประโยชน์ของพาราได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมโปรช็อปครบจบในที่เดียวครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ